วัสดีครับผมภูเขาจาก The Decorum นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Decorum Menswear YouTube Channel นะครับก็วันนี้เนี่ยก็จะเป็นเอพิโซดพิเศษของเราที่เราชื่อว่า Timeless Tale Series นะครับวันนี้นะครับเราจะพาไปพูดคุยเกี่ยวกับ Classic Car Talk นะครับผมก็หลายๆคนเนี่ยก็คงจะมีคอลเลกชันที่เขาเรียกว่าของสะสมของตัวเองนะครับที่ไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะเป็นหนังสือการ์ตูนรองเท้าหนังสูทเสื้อวงเสื้อยืดหรือว่าเสื้อทีมบอลหรือว่านาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนก็คงจะมีแตกต่างไปแต่อย่างวันเนี้ยเราก็จะพาไปพูดคุยกับเพื่อนของผมแขกรับเชิญพิเศษคนนี้ก็จะเป็นคนที่สะสมรถนะครับก็จะชอบรถมากทีเนี้ยเราก็จะไปดูกันว่าคนคนหนึ่งเนี่ยทำไมถึงมาเริ่มสะสมรถแล้วรถเนี่ยมัน timeless ยังไงการดูแลรถคันหนึ่งตลอดอายุการใช้งานเนี่ยใช้ได้นานขนาดไหนทำไมถึงยังขับรถรุ่นนี้อยู่ทั้งที่เราก็มีรถใหม่เหมือนกันทำไมเสน่ห์ของมันคืออะไรทำไมถึงต้องสะสมของแบบนี้วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแขกรับเชิญพิเศษคนนี้เขาสะสมรถอะไรไว้บ้างแล้วก็มีอะไรบ้างจริงเขาสะสมเยอะมากแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะเป็นน้ำจิ้มนะครับเอาตัวที่เขารู้สึกว่ามันมีความผูกพันหรือว่าเป็นรถที่เขารักนะครับวันนี้ก็จะพาไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับครับผมตอนนี้เราอยู่ที่โกดังแล้วนะครับก็ผมอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเราคุณวินนะครับผมสวัสดีครับก็เดี๋ยวอาจจะให้คุณวินแนะนำตัวนิดหน่อยว่าทำอะไรอยู่หรือว่าเป็นอะไรยังไงนะครับผมโอเคครับก็ชื่อวินนะครับเป็นคนชอบรถคนหนึ่งแล้วก็เป็นมือใหม่ในกลุ่มคนที่แบบชอบแล้วก็เก็บรถเก่าครับก็รถวันนี้เนี่ยก็ผมขอให้คุณวินเอามาจอดโชว์เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของคอลเลกชันแต่ว่าก็เอามาเป็นคร่าวๆเป็นน้ำจิ้มนะครับผม ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับครับงั้นเดี๋ยวจะรบกวนให้คุณวินเนี่ยแนะนำรถที่มาจอดคร่าวๆวันนี้ทั้งหมดให้หน่อยว่าโอเคแค่คร่าวๆก็พอเดี๋ยวค่อยลงดีเทลกันทีหลังโอเคก็คือตอนนี้ทั้งหมดเนี้ยที่จอดอยู่มันก็จะเป็นไล่แต่ละยุคของรถของดีไซน์ของมันของเทคโนโลยีของมันก็จะเริ่มจากตัวเก่าๆอยู่ตรงมุมนู้นใช่ไหมครับแล้วมันก็จะไล่ขึ้นมาใหม่เรื่อยๆไล่มาตั้งแต่ยุค 60 70 ไล่ขึ้นมาจนถึงยุค 2000 คือคันนี้ก็ทั้งหมดนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นความชอบของวินคนเดียวจริงๆมันคือมีคุณพ่อด้วยมีน้องชายด้วยทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เป็นความชอบของพวกเราที่เป็นแบบพี่น้องกันเป็นคุณพ่อที่ชอบรถด้วยกันหมดเลยมันก็เลยออกมาเป็นรถที่หน้าตาอาจจะไม่ได้เป็นหน้าตาเหมือนกันไม่ได้เป็นรถยี่ห้อเดียวกันไม่ได้เป็นรถยุคเดียวกันแต่ว่ามันคือความชอบที่เรามีตรงกันของรถในแต่ละยุคสมัยครับใช่ผมจะเริ่มที่ตัวไหนที่เก่าสุดดีเก่าสุดคันนี้ปี66เดี๋ยวมาดูกันหน่อยก็ได้ครับโอเคครับอย่าง Volkswagen คันนี้ก็คือโอเคความพิเศษของมันเนี่ยก็คือจริงๆในกลุ่มรถที่จอดตรงนี้คันนี้เก่าสุดโอเคปีมันเก่าสุดนี่เขาเรียกว่าคาเมนเกียร์ใช่ครับจริงๆแล้วมันคือโฟล์กเต่าแชสซีเดียวกันพาร์ทที่ใช้ร่วมกันเยอะมากแต่ว่าดีไซน์ของมันเนี่ยไม่ได้เป็นดีไซเนอร์คนเดียวกันผมเข้าใจว่าคันนี้คนอิตาเลียนเป็นคนดีไซน์มั้งรูปทรงมันก็จะแตกต่างจาก Volkswagen ทั่วไปจากรถเต่าจากรถแวนที่เราเห็นกันแต่ว่าถามว่ามันคืออะไรมันก็คือพื้นฐานเดียวกันใช่ขับก็ออกมาก็คล้ายๆกันแล้วเชสซีเดียวกับรถเต่าเนี่ยอันนี้นอกรอบผมอยากรู้ว่าแบบว่ามันมีแอร์ไหมเพราะเหมือนที่ผมเข้าใจเหมือนรถเต่าเขาไม่มีแอร์ป่ะครับคันนี้มีแอร์แล้วเอาแอร์มาติดแล้วแต่จริงๆแล้วออริจินอลจริงๆผมเข้าใจว่าออริจินอลไม่มีนะคือรถยุคนี้ 60 หรือว่าคันนั้นมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ 60 คาบเกี่ยวมา 70 เนี่ยไม่มีแอร์ครับไอที่มันใส่อยู่ในรถทุกวันนี้คือแอร์ที่หน้าตาค่อนข้างตรงยุคแล้วเราก็ยกมันมาใส่โอเคครับเดี๋ยวไปดูคันต่อไปที่ใหม่คนนี้ใหม่ขึ้นมานิดนึงจริงๆมันคือรถที่เริ่มต้นมายุคใกล้ๆกันแต่ว่าคันนี้มันเป็นปีท้ายๆแล้วคันนี้รถปี70เป็น Benz SL โค้ด W113 หรือว่าคนกลุ่มหนึ่งก็จะเรียกมันว่าเบนซ์พาโกด้าเพราะว่าหลังคาแต่วันนี้ไม่ได้ใส่มาหลังคามันจะเป็นทรงแบบทรงแอนอย่างเงี้ยครับ
ตรงกลางจะเตี้ยกว่าตรงข้างๆอ่ะก็เหมือนแบบหลังคาของวัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นพาโกด้า ครับ ซึ่งคันนี้เริ่มต้นของรถรุ่นนี้มันคือปี 1963 มันเริ่มมาเนี่ยเป็นรถรุ่นที่เป็น 230 SL ครับ ก็คือเครื่องเล็กหน่อย ครับ แต่ว่ารูปทรงนี้เลย ครับ ถัดมาออกมาเป็น 250 แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น Final Iteration ของเขาก็เป็น 280 คือตัวนี้ ครับคือปีท้ายๆแล้ว แต่ว่าหน้าตาเหมือนกัน ต่างกันแค่เครื่อง แล้วก็ความชอบก็คือมันขับมันดีนะ ครับ เครื่อง 2008 Straight 6 ของเบนซ์เนี่ยก็มันครับ เป็นรถเก่าที่วิ่งเอาเรื่องอยู่ใช้ได้ เคยเหยียบสุดป่ะครับคันนี้สุดเท่าไหร่ ไม่กล้า เคย ไม่กล้า เคยไปเร็วสุดเท่าที่ไปเท่าไหร่ครับ 160 โอ้ อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าตอนนั้นอ่ะคือรถเพิ่งซ่อม ครับ มาเปลี่ยนพาร์ทบางอย่างมาในนี้แล้วก็ลองดูว่าเต็มประสิทธิภาพมันตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างเทียบกับก่อนหน้า โอเค ใช่ ได้ครับ แต่ว่าก็ไม่กล้าทำอีกละ160 น่ากลัว มันมีความพิเศษด้วยนะ SL เนี่ยคือตัวเนี้ยแล้วก็รุ่นที่ถัดๆมาอยู่ 2-3 รุ่นติดกันเนี่ย ครับ มันมีหลังคามาให้ 2 ชุด ครับ มันมีหลังคาแข็งมาให้ชุดหนึ่งคือหลังคาพาโกด้า ครับ แล้วก็มันมีหลังคาผ้าใบ ครับ ซึ่งตอนนี้พับอยู่ตรงท้ายรถ ครับ ดังนั้นอ่ะมันก็จะเป็นรถ 2 ประตูที่เราขับได้ 3 ฟิลเลย ปิดหลังคาแข็ง ปิดหลังคาผ้าใบ หรือว่าเปิดประทุนออกอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าวันนั้นเราอยากขับยังไง แล้ว ก็ มันต่างกันไงครับ จริงๆ มันไม่ต่างเลยนะ มันแค่ความรู้สึกเฉยๆ เลยว่าวันนี้เราอยากรับลมหน่อย ครับ หรือว่าวันนี้เราอยากเงียบหน่อย หรือว่าวันนี้เราไม่อยากรับลมร้อน โอเค แต่ว่าเราอยากได้ยินเสียงเข้ามาหน่อย มันก็คือแล้วแต่เราอยากขับแล้วเราเอายังไงกับมัน ครับผม ใช่ ซึ่งรถเดี๋ยวนี้บางรุ่นมันไม่ได้อนุญาตให้เราทำแบบนั้นเพราะมันมีหลังคามาให้ชุดเดียว ใช่ ได้ครับงั้นไปคันถัดไปกันเลยครับ โอเค คันถัดไป โอเค คันนี้คันถัดมา ครับ ปีเลื่อนขึ้นมานิดนึง จริง ๆ แล้วปีเริ่มต้นของตัวเนี้ยมันเริ่มต้นที่ปี 71 มั้งครับ 70 71 ประมาณเนี้ยแต่คันนี้มันเป็น Gen 2 และเป็น Second Iteration ของเขา ครับ อันนี้คือ Silver Shadow 2 ซึ่งก่อนอันนี้มันก็เป็น Silver Shadow 1 เนาะหน้าตาคล้ายๆกันแหละ อันนี้มันก็เปลี่ยนคอสเมติกนิดหน่อยกันชนไม่เหมือนกันbits and pieces ไม่เหมือนกันนิดหน่อย แต่ว่าก็คือ basically the same car คันนี้ปี 1977 นะครับเริ่มต้นของมันมาก็เก่าถัดมาอีกนิดนึงอันนี้ก็อีกสไตล์หนึ่งแล้วไอ้พวกเมื่อกี้นี้ก็จะออกแบบ 2 ประตูสปอร์ตรูปทรงแบบเฉียวๆหน่อยใช่ไหม ครับ คันนี้ก็เน้นสบายแล้วเน้นนั่งนิดนึงคันนี้ใช่ แท็กซี่โดไปงาน งานพรอมงานคืนดินเนอร์ฟูลดินเนอร์อะไรพวกเนี้ยเขาส่วนมากเขาจะนั่งรถ4 ประตูไปไม่ขับรถสปอร์ตไป ใช่ ก็เป็นโรลส์รอยซ์อันนี้คันที่ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันอยู่ในเจมส์บอนด์ด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็นโรสรุ่นที่ค่อนข้างดังและได้รับความนิยมใน Silver Shadow เนี่ย ครับ ผมเข้าใจว่ามันเป็นยุคหนึ่งของ Rolls Royce ที่คนเนี่ยซื้อมันเยอะมาก Production Run มันเยอะมากไอ้พวกหน้าตาอย่างเงี้ยซึ่งมันจะมีตัว 2 ประตูด้วยนะ2 ประตูหลังคาแข็ง2 ประตูหลังคาผ้าใบเนี่ยที่จะถ้าสังเกตก็คือไอ้กระจังหน้าเป็นแบบนี้ไฟหน้าเป็นแบบนี้มันก็จะมีไอ้พวกนั้นด้วยพวกนั้นน่าจะชื่อ Cornish 2 อะไรประมาณเนี้ยครับก็คือแพลตฟอร์มใกล้ๆกัน ครับ แล้วก็เป็นแต่ละสไตล์ออกมา ครับ ลองดูสีดีครับ อย่างเงาบางด้วย ใช่เป็นรถยุค 70 ที่ไม่น่าเชื่อว่ามันยังเงามาถึงทุกวันนี้อันนี้ไม่ได้ซ่อมเลยอ่ะอันนี้คือแค่ล้างดูแลมันทำความสะอาดมันแต่ว่าไม่ได้เคยมีการแบบซ่อมสีหรือว่าเอาโครเมียมพาร์ทไปชุบใหม่อะไรเงี้ยไม่มีเลยมันคือของมันมาอย่างเงี้ย คือเป็นอย่างนี้ยมาตลอดเวลาที่ผ่านมา ใช่ครับคืออันเนี้ย 50 กว่าปี ไม่ได้เป็นเจ้าของคนแรก ดังนั้นจริงๆไม่รู้ว่าระหว่างทาง ครับ ไอไลฟ์ของมันเนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้าง แต่ว่าเท่าที่มาอยู่กับเราแล้วเนี่ยไม่เคยซ่อมใหญ่ มีแค่แบบนิดๆหน่อยๆตามสภาพรถเก่าอะรถตั้งแต่ยุค 780 ก็จะมีซ่อมบ้างนิดๆหน่อยๆใช่แต่ว่าเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเงา ครับ สมเป็นยี่ห้อเขาอะเงาเวอร์มากเงากว่าทุกคันในนี้ สวยจริงๆ สวยจริงๆ ครับผม โอเค คันถัดไป Jaguar XJS ครับ คันนี้ก็ฝั่งอังกฤษเนาะ ครับ เขา
ก็เป็นยุคต่อเนื่องกันกับไอ้สมัยก่อนที่มันมี E-Type อะ E-Type ที่สวยๆที่ Ferrari บอกว่าเป็นรถที่สวยที่สุดในยุคนั้น พี่กายชอบ ใช่คันนั้นก็สวยคันนั้นก็อยากได้แต่ว่ายังไม่ไหวคันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ครับก็คือคันเนี้ยก็ต่อเนื่องมาจากยุคนั้นก็ขับสนุกคือด้วยคาแรคเตอร์ของจากัวเขาอ่ะก็เน้นเนี่ยแหละเครื่องใหญ่ขับสนุกแต่ว่าก็ยังมีความสบายๆอยู่บ้างมีความ GT คาร์อยู่บ้าง ครับ เนาะก็ผมว่ามันตรงในเครื่อง V12 มันเนี่ยแหละ V12 เสียงมันอยู่ใช้ได้ V12 เลยเหรอครับ V12 แรง คัน มา นี้ กไหมฮะ จริงๆจากว่าเป็นรถที่แรงนะแต่ว่าเหมือนมันก็มีคาแรคเตอร์ของเขาอ่ะมันก็จะไม่ปูดปาร์ตมากเหมือนรถอิตาเลียนนะครับ มันก็จะยังมีความอังกฤษ แรงปลายไห มีความ หรือว่าแรงต้น ปลาย แรงปลาย ต้นก็แบบกลางๆอ่ะ ครับ ก็สไตล์รถผู้ดีนิดนึงรถอังกฤษ ก็จะมีความสปอร์ตกว่าพวกเบลลี่พวกโรสนิดนึงแต่ว่าก็มันอยู่ฮะ ครับ ใช้ได้ ขออนุญาตฟังเสียง V12 ได้ไหมครับ ได้เลยลองดูว่ามันจะสตาร์ทติดไหมก่อน ครับ นี่เขาเขียนอยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ย XJS V12 เนี่ยเขาจะเขียนอยู่แล้วเขาก็จะมีท้ายรถเขาก็จะเขียนไว้ก็จะเป็นเหมือนแบบสิ่งที่เขาก็ proudly present เนาะเครื่อง V12 ของเขาได้เดี๋ยวลองดูมันจะติดไหมต้องย้ำมันนิดนึงไม่งั้นมันไม่ยอมติด สุดยอดนี่เสียงนะครับ แต่ว่าแต่มันเป็นเสียง V12 ที่แบบผู้ดีนิดนึงอ่ะสงบเสงี่ยมไม่แบบดังๆออกมาเหมือนรถอิตาเลียนรถ V8 ก็ดังมากแล้วพวกรถรุ่นใหม่ๆที่เราเห็นอย่างเงี้ยก็ดังตัวเก่าๆของเขาที่เป็น V12 ก็เสียงดังคันนี้ก็จะมีความผู้ดีหน่อยใช่ ได้ยินเสียงไหมครับ ดีครับรถคันนี้ นะ แล้วมันก็จะเป็นเสียงอย่างเงี้ยเวลาเราขับตลอดสบาย ช่องลม อันนี้ผมว่าน่าจะตกแต่งนะ ไม่น่าได้เป็นผมไม่แน่ใจว่าฟังก์ชันจริงๆมันคืออะไรแต่ผมเข้าใจว่าตกแต่งแหละแล้วก็จะเห็นแมททีเรียลเขาอ่ะก็จะแบบเนี่ยดูเป็นหนังเป็นอะไรของเขาเนี่ย ใช่เหมือน มีความหรูหรา ครับ ใช่ สวยก็จะเป็นอีกคันหนึ่งที่มีคาแรคเตอร์มากโอเคขั้นถัดมากลับมาเยอรมันบ้าง Porsche คันนี้ 968 ครับ ซึ่งผมคิดว่าคนอาจจะไม่ค่อยเห็น Porsche หน้าตาแบบนี้ Porsche ที่เครื่องอยู่ข้างหน้าที่เป็นคลาสสิกอ่ะ ส่วนมากจะเป็นเครื่องหลัง ใช่เราจะชินกับ 911 ชินกับ912 ครับ ที่หน้าตาก็จะเป็นคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนของเขาเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ต้นใช่ไหมคันนี้มันค่อนข้างใหม่แล้วอันนี้ยุค 90 แล้ว ครับ เขาในยุคนั้นเนี่ยยุค 80-90 Porsche พยายามพัฒนารถอีกแบบหนึ่งให้เครื่องมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ให้รถมันมีความในความคิดผมมันดู GT ขึ้น มันไม่ซิ่งเท่า 911 912 ถ้าเกิดจะสังเกตก็คือว่าพอเครื่องมาอยู่ข้างหน้าปั๊บท้ายรถมันจะมีที่ดังนั้นเวลาเราขับรถทางไกลเราใส่กระเป๋าใส่อะไรได้ผมเข้าใจว่าถุงกอล์ฟใส่ได้1 ใบข้างหลังนี้ใช่ดังนั้นผมว่ามันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ในยุคนั้นเขาพยายามจะพัฒนาขึ้นมา ซึ่งก็มีหน้าตาแบบนี้อยู่ 3-4 รุ่น ครับ ตัวเก่าๆก็จะเป็น 928 ครับ 924 แล้วมันก็จะมีเป็นเจเนอเรชันถัดมา ครับ ก็คือ2ตัวนั้นเขาก็จะคู่กันเนาะตัวแพงกับตัวแพงน้อยกว่าถัดมามันก็จะเป็นคันนี้เป็น 968 มาแทน 928 ครับ แล้วมันก็จะมีรุ่นที่ชื่อ 944 มาแทน 924 มันก็คือเหมือนเป็นไล่เจเนอเรชันมาบนหลักการเดียวกัน คือเครื่องอยู่ข้างหน้ารถขับหลังท้ายรถมีที่เก็บของใช่ 928 ถ้านึกไม่ออกก็ในหนังเรื่อง Risky Business นะครับผมที่ทอมครูซเล่น สีเงิน ใช่ครับ เท่นะยุคนั้น ซึ่งสิ่งที่ผมว่าเขาเก่งนะ Porsche อะคืออันเนี้ยเครื่องมันเล็กลงมากว่า 928 เยอะมาก ถ้าผมจำไม่ผิด 928 น่าจะเป็นแบบเครื่อง 8 สูบอะไรประมาณเนี้ยคันนี้ 4 สูบ โอ้ แต่เป็น4 สูบที่แรงมาก ก็คือวิ่งแบบ
สู้กันได้วิ่งสู้กับรถพวกเบนซ์ SL อะไรอย่างนี้ได้เลยอะแบบสบายเครื่องแรงมากถ้าข้อมูลเรื่องจำนวนสูบผิดพลาดฝากเช็คด้วยครับ น่าจะใช่ครับคันนี้ก็ขับสนุกมากๆแต่ว่าก็เป็นสไตล์ของ Porsche เขาครับผมกลับมาที่ฝั่งอังกฤษกันบ้างนะครับผมใช่ Range Rover ครับคันนี้เป็น P38 จริงๆคันนี้ไม่ได้มีสตอรี่อะไรมากเท่าไหร่จริงๆแล้วมันเป็นรถที่ขับดีคือช่วงล่างดีมากช่วงล่างถุงลมแล้วก็เป็นรถที่ผมว่าระบบทุกอย่างมันอยู่ยุคกึ่งเก่ากึ่งใหม่อ่ะมันใช้งานได้ทุกวันครับแล้วด้วยโลเคชั่นที่เนี่ยโกดังอยู่มหาชัยเนาะแล้วก็ทุกคนก็น่าจะทราบดีว่าถนนพระราม2เนี่ยเยี่ยมสภาพถนนเยี่ยมเป็นแบบนี้มาเป็น10 ปีเวลาใช่เป็นไม่เสร็จแล้วน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยเรามีแบบนี้ไว้1คันเราก็ลุยได้เวลาไปต่างจังหวัดเราก็ลุยได้จริงๆแล้วอ่ะความชอบของพี่น้องคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยคือชอบตัวคลาสสิก Range Rover Classic ตัว First Generation เขาเลยที่มีไปลุยป่าไปลุยนู่นนี่นั่นอะไรกันเนี่ยครับแต่ว่าดูละการใช้งานจริงทุกวันมันอาจจะไม่ได้เท่าตัวนี้พี่38ค่อนข้างใหม่ใช่ก็เป็นรถขับสบายขับทุกวันขับได้แอร์เย็นไฟสว่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรถเก่าๆมันก็จะไม่ได้ให้ความสะดวกสบายเราในลักษณะนั้นคันนี้ก็จะมาตอบโจทย์เราใช่แล้วมันก็จะคาแรคเตอร์รถอังกฤษก็จะสบายๆไม่อย่างบางท่านอาจจะชอบคาเยนครับมันก็จะอีกคาแรคเตอร์หนึ่งมันก็จะแบบกระฉับกระเฉงกว่าขับสนุกกว่าคันนี้ก็จะแบบไปเรื่อยๆสบายเงียบอะไรเงี้ยครับเรื่อยๆแบบผู้ดีโอเคคันนี้ SL อีก1คันต่อจากไอ้ Pagoda 113เมื่อกี้นี้คันนี้ก็จริงๆมีเป็นรถดิสสำคัญกับจริงๆผม personally เพราะว่าจริงๆรถรุ่นนี้คือโตมาเด็กๆคุณพ่อใช้รถรุ่นนี้โอเคเสร็จปั๊บก็มีช่วงหนึ่งเขาก็ขายมันไปมันก็หายไปจากครอบครัวเราแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ติดใจมาตลอดว่าชอบรถคันนี้ไม่แล้วมันก็ไม่อยู่ต่อมาถึงเราก็เลยซื้อเองกลับมา1คันใช่ครับแล้วมันเป็นยุคที่ผมว่าเบนซ์มีเสน่ห์มันเป็นดีไซเนอร์คนหนึ่งชื่อบรูโน่จักโก้ประมาณนี้แล้วเขาก็ทำพวก129 124190e ก็คือในยุคช่วง80-90เขาทำเรื่องดีไซน์แล้วมันก็จะออกมาเป็นคาแรคเตอร์นี้เหมือนกับยุคไอ้พาโกด้าเมื่อกี้ที่มันก็จะมีดีไซเนอร์คนหนึ่งพอลบรักเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้ทับ8หรือว่าช่วงก่อนหน้านั้นก็ไอ้ตัว300 SL อะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นยุคของเขาอันนี้ก็เป็นอีกยุคหนึ่งเป็นดีไซเนอร์อีกคนหนึ่งที่ก็ตอนนี้ก็เลเจนด์แหละเลเจนด์เลยก็ดีครับแล้วมันก็ยังคงคาแรคเตอร์เดิมสังเกตว่าคันนี้ใส่หลังคาแข็งอยู่แต่จริงๆก็คือมีหลังคา2ชุดถ้าเกิดเรายกอันนี้ออกแบบแมนนวลใช้คนยกออกไป 2-3 คนก็จะมีหลังคาผ้าใบพับอยู่ก็จะคล้ายๆกับไอตัวพาโกด้าเมื่อกี้นี้ครับผมก็ได้รู้ข้อมูลต่างๆของรถไปคร่าวๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะออกไปขับรถเล่นกันเดี๋ยวคุณวินเนี่ยจะพาไปนั่งรถผมก็ไม่รู้ไปคันไหนเหมือนกันก็เซอร์ไพรส์อยู่อยากจะนั่งสักคันหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าระหว่างขับรถมันเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเราอาจจะคุยอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูเลยครับผมตอนนี้เราก็นั่งอยู่บน Rolls Royce นะครับนี่รู้สึกว่าเหมือนนั่งอยู่บนพรมเลย นิ่มมากนะครับผมก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็อยากมานั่งรถเล่นกันนี่ก็อยากจะถามคุณวินนิดนึงว่าทำไมถึงเริ่มสะสมรถคลาสสิกครับเริ่มแรกจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมันคือไอ้รถพาโกด้าเมื่อกี้ครับที่เล่าให้ฟังเริ่มจากจริงๆคนตั้งต้นเลยคือคุณพ่อชอบรถเก่ามาตั้งแต่คันนั้นอยู่มาตั้งแต่ผมเกิดก็เห็นมันมาอย่างนั้นแล้วมันก็เหมือนได้ซึมซับไปเองเพราะว่า เห็นเขารักรถเราก็เห็นหน้าตาอย่างนี้มาแล้วพอ
ถึงตอนที่โตมาขับรถได้ ก็ได้ขับพวกรถที่คุณพ่อเริ่มเก็บไว้ ครับ แล้วมันก็อิน อ่า ตอนหลังก็เลยพอซื้อเองปั๊บก็ซื้อรถเก่ามาเก็บด้วยก็มาผสมกันกับรถที่คุณพ่อเก็บไว้ในอดีต อ่า ใช่ แล้วพอเริ่มซื้อเนี่ยรู้สึกว่าแบบคุณค่าของรถเนี่ยหรือเสน่ห์ของมันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนทำไมถึงแบบเริ่มเก็บเรื่อยๆนอกจากจะชอบแล้วเนี่ยแพชชั่นจากคุณพ่อแล้วเนี่ยแบบทำไมถึงแบบถึงเก็บมาเรื่อยๆคุณค่าของมันที่คิดเนี่ยคืออะไรอะครับ คือผมว่าถ้าเอาอันที่มันเห็นง่ายสุดเนาะ ครับ หน้าตามันน่ะมันก็ยังสวยอยู่อย่างนั้นอะ อืม อันคันที่ชอบมันก็จะเป็นคันที่สวยมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วยังสวยมาจนถึงปัจจุบัน ครับ แต่ว่าไออันที่ผมว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนสนใจอาจจะเป็นแบบเรื่องราวของรถมันว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันมี development มายังไงมันส่งผลกับแบรนด์รถนั้นๆยังไงบ้าง อืม ผมว่านั้นก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งที่ทำให้แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยรถมันมีอะไรนี่นะมันไม่ได้ทำออกมาแค่ว่าแบบจะเน้นขายให้ได้เยอะๆให้บริษัททำเงินเยอะๆแต่จริงๆมันมี thinking behind อยู่ว่าเขาพัฒนาเรื่องนี้มาเพื่ออะไรใช่พอได้เจอเรื่องเหล่านั้นก็ยิ่งอินเลยทีนี้ น่าจะเหมือนคอลเลกเตอร์ท่านอื่นที่คนชอบนาฬิกาคนชอบอะไรเขาก็คงมี ครับ สตอรี่ที่เขาอินเหมือนกัน ครับแต่รถคันแรกที่เริ่มสะสมเนี่ยก็คือ R129 ถูกไหมครับ SL ใช่ที่เริ่มเอง ครับ ก็คือ R129 คันนั้นก็เรื่องหน้าตาก็เรื่องหนึ่งเนาะคนก็เริ่มชอบก็เป็นรถที่สวยแล้วก็ ครับ เป็นดีไซน์เลเจนด์อันหนึ่งเนาะ ครับ แต่ว่าอย่างอันนั้นอ่ะมันก็มีความชอบส่วนตัว เพราะว่าโตมาคุณพ่อใช้รถคันนั้นอะ อืม ตอนเด็ก อืม ๆ แล้วก็แบบเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยเบนซ์คันนี้มันเท่ว่ะ อืม มีเป็น2ประตูเฮ้ยเปิดหลังคาได้ ครับ ในวันนั้นไม่รู้จักว่ารถคันอื่นก็เปิดหลังคาได้ อ่า แต่ว่าวันนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยรถคันนี้เท่อะ อ่า เห็นจอดอยู่ในบ้านก็เป็นภาพจำมาแล้วก็มีโมเดลคันเล็ก อืม ๆ อยู่วันหนึ่งเขาก็เบื่อเขาก็เปลี่ยนรถไปแล้วเหมือนเป็นภาพจำอะครับชอบ ก็เลยพอโตมามีโอกาสได้ซื้อก็เลยเลือกเป็นคันนั้นที่ชอบแล้ว มันก็กลายเป็นว่ายิ่งอินกับรถ SL มากไปกว่าเดิม เพราะว่าคุณภาพของเครื่องยนต์ของช่วงล่างของอินทีเรียรถเนี่ยทุกอย่างมันยังดีมากคุณภาพมันขับและชอบอ่ะ อืม ก็เลยยิ่งอินก็มีความรู้สึกว่าถ้ารุ่นใหม่ๆมันออกมาแล้วเราชอบก็น่าสนใจนะที่อาจจะลองดูกับมัน แล้วรถคันไหนในคอลเลคชันของคุณวินเนี่ยที่รู้สึกว่ามันสะท้อนคำว่า timeless ได้ที่สุดคือมัน timeless อยู่แล้วแหละเพราะว่าทุกวันเนี้ยรถที่มันอายุเท่าเราหรือว่าอายุมากกว่าเราเนี่ยเรายังขับมันอยู่ทุกวันเนี้ยมันวิ่งได้ แล้วแถมไม่ใช่วิ่งธรรมดาคือมันเท่ด้วย และคนก็ชอบ แล้วคนก็อยากจะหามาสะสมคนอยากจะเป็นเจ้าของเนี่ยรู้สึกว่าคันไหนที่มันสะท้อนคำว่า timeless ที่สุดในคอลเลกชันเนี้ยครับในคอลเลกชันทั้งหมดคือไม่ต้องคันที่เอามาโชว์วันนี้ก็ได้ จริงๆแล้วไอ้คันที่ผมว่าทำเลสสุดมันก็คือไอ้ซีรีส์ SL เนี่ยแหละในความคิดผมนะครับ เพราะว่ามันพิสูจน์ตัวเองแล้วว่ามันอยู่มานานมากๆแล้วมันก็จะคงอยู่ต่อไป SL ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แล้วเพิ่งออกรุ่นใหม่ด้วย อืม เป็นตัวที่น่าสนใจด้วย ผมว่ามันก็พรูฟตัวเองว่านอกจากเรื่องหน้าตาของมันเรื่องสมรรถนะของมัน ผมว่าสตอรี่แล้วการพัฒนาของมันเขาก็ยังไม่หยุดผมว่าตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในอันที่ผมว่า timeless มากๆ จริงๆคันอื่นมันก็มีความ timeless ของมันนะ Rolls Royce มันก็ยังอยู่ของมันแล้วมันก็ยังมีต่อไปแต่ว่าถ้าความ bias ส่วนตัวชอบส่วนตัวผมให้ SL แซวครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณวินนะครับที่ให้โอกาสเรามาถ่าย private collection ที่เป็นรถสวยๆทั้งนั้นเลยครับวันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้นั่งกับ Rolls Royce ด้วย ก็รู้สึกว่าวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากตัวผมก็ชอบรถอยู่แล้ว ยินดีครับยินดีมากๆเลย ก็สำหรับ The Decorum Series นะครับเราก็จะมีคลิปวิดีโอที่จะออกมาสัมภาษณ์หรือว่าให้มาเจอคอลเลกเตอร์ต่างๆนะครับใน1 เดือนเนี่ยก็จะมี1 ครั้งนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของคาร์คอลเลกเตอร์ซึ่งอาจจะมีตัวต่อไปก็ได้เพราะว่ารถทั้งหมดก็ยัง
ยังไม่ใช่รถทั้งหมดของคุณวินในวันนี้นะครับผมก็ในโอกาสหน้าถ้าเกิดเรามีโอกาสก็อาจจะขออนุญาตรบกวนอีกนะครับ ได้เลย ครับผม ยินดีครับยิน ยังไง ดี ก็ฝากติดตาม The Decorum Menswear YouTube Channel ด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็เท่านี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะครับผมแล้วก็หวังว่าเราจะมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจและจะพยายามทำให้มันดียิ่งขึ้นในอนาคตนะครับผมขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ